ลูกกาเห็นไหมคะและวันนี้น้ำเริ่มลึกแล้วค่ะแรกว่าเกียมหัวเขาโดยความเกียมวันนี้เริ่มสูงขึ้นแล้วเห็นไหมคะวันวันนี้สูงขึ้นสูงขึ้นโอ้โหสูงสูงโอ้สูงวันนี้นี่น้ำมันขึ้นลงไม่เหมือนกันค่ะสูง